โอ้หน้าตาจะประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนมันขนาดพี่น้องเลยมันเสื้อห้องไฮจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อเห็นหูพอบาทนะมาจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเริ่มมื้อนี้ฝากช่องให้พอบ้านเพิ่นกินแซ่บเปรี้ยวจ้ามื้อนี้เราบ่ว่างจ้าจิบข้าวเปิดสิคะข้าวเหนียวตัวบลมทมโอเคเสือห้องไห้เขาชิ้นใหญ่มาลมทมเลยจ้ะโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันนี่พ่อบ้านที่มากินนี่ครับก้อยของผมพี่น้องนี่ก้อยอีกแล้วพี่น้องชุ่มไม่บ้านชุ่มอ่ะไม่บ้านผู้ชุ่มนะประมาณกันเนี่ยเสือห้องไห้พี่น้องทำมาซอยก่อนพี่น้องเงินเป่งมาเด้อเบิ่งตอนซอยโอ้ซุปไปหน่อยนึงพี่น้องปิ้งโดนโพดกินอาหารมันบ้านพี่น้องผักกระถิ่นมันทำพี่น้องลืมเจียวกับกะปิมันข้าวเช้ากับพี่น้องเด้อมื้อแม่บ้านบอกว่านี่ด้วยความคมพี่น้องใช้ดีทำเนี่ยกะปิเด้อแพ้มั้งครับว่าดิบบุกเก้งมันเราพี่น้องกินในประมาณนี้แหละกินซอยจุบุกล้ากินทำยังไงเบิ้งพี่น้องมันเนี่ยผักเราก็มาให้นี่เนาะมันมันเนาะคำใหญ่ๆนะอุ้ยแก้วดีพี่น้อง
งี้ยไปทั้งคักเกี๊ยวหอมพี่น้องหมูชิ้นมันจะมันมีอย่างผิดพลาดขอพงอภัยเด้อพี่น้องไม่ว่านะผมบ้านผมแบบนี้แหละมันบ้านพี่น้องคนชื่อพี่น้องเจียวอีกพี่น้องจำเนาะขาดมาคือมึงนำเผ็ดกับกะปิพี่น้องกัดจนนัวๆพี่น้องหมักให้หมักมันนะวะ
รับคลิปนี้ก็ใช้อำลาพี่น้องแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เราพอเพื่อนพี่น้องเนี่ยกินได้ประมาณนี้แหละอิ่มไว้พี่น้องขอบใจที่ว่าซอยอุดหนุนกันเบิ่งกันเด้อมีอย่างผิดพลาดขออภัยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องดีๆแม่ครับเจ็บอะไรขออภัยอย่างมีขอให้มีแต่ความโชคดีเด้อ